สวัสดีครับเอกกี้ผมฟิกเตชันดุสิตนะครับสวัสดีวันที่18นะครับเดือนมกราคม2566นะครับวันนี้ก็มาเจอกันมืดไปหน่อยนะครับตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วจังหวะว่าวันนี้ทั้งวันผมมีแต่งานแบบงานงานเร่งงานรีบแล้วก็งานที่ไม่สะดวกจะอัดคลิปจริงๆนะครับก็มาได้ตัวนี้ที่ตอนเนี้ยสะดวกแล้วล่ะมาดูเนื้องานกันครับ iPhone 11นะครับอาการไม่มีสัญญาณแต่จริงๆคือหลายอาการนะที่แจ้งมาไม่อ่านซิมสแกนหน้าไม่ได้จอเป็นดวงก็คือเกี่ยวกับโดนน้ำนะเนี่ยก็จะเห็นว่ามีจอเป็นดวงแต่ตรงนี้เรายังไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเรามาดูเช็คเครื่องก่อนว่าคือไม่มีสัญญาณหรือไม่อ่านซิมอันนี้ผมเอาซิมออกก่อนนะตอนนี้คือผมใส่ซิมไปแล้วเนี่ยเอาซิมออกมันก็ไม่อ่านปกติเวลาเอาซิมออกเอาซิมเข้ามันจะต้องขึ้นคำว่าใส่ซิมใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือมันไม่เจอซิมโอเคเรามาแกะกันว่าคืออะไรยังไงนะครับแต่คือจากสันนิษฐานจากที่การเห็นที่จอนะครับก็คือเป็นดวงก็แปลว่าโดนน้ำนั่นแหละไม่โดนน้ำไงก็คือจอก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคแต่เครื่องน่าจะไม่เคยแกะนะครับเพราะว่าแน่นมาเลยอันนี้งานส่งจากร้านเพื่อนช่างที่เป็นคือร้านนี้ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าคือสกรีนงานมาให้ผมแบบว่าเรียกว่าแทบ100%เนี่ยคือเหนียวมากเลยนะครับก็คือพูดง่ายว่าเครื่องน่าจะยังไม่เคยแกะนะก็เดี๋ยวมาดูตามหน้างานไปนะครับว่าคือเครื่องมีอาการอะไรบ้างเนี่ยคือเครื่องไม่เคยแกะแน่ๆปกติคือถ้าเครื่องเคยแกะเนี่ยผมรูดปื๊ดเดียวเนี่ยคือมันต้องออกต่อให้เป็นติดกาวใหม่ก็แล้วแต่นะครับแต่นี่คือจะต้องเป็นกาวโรงงานเนี่ยข้างในก็ยังดูแลแบบว่าใส่กิฟต์อยู่เลยนะมาเรามาดูกันก็ในส่วนที่ไม่รับซิมอาจจะเป็นแค่หน้าสัมผัสซิมหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูอาการเรื่อง Face ID นะครับว่าที่เข้ามาได้อะไรยังไงอันนี้คือผมยังไม่ได้เทสด้วยนะ Face ID เดี๋ยวผมมาทำเรื่องให้มันรับซิมก่อนกดปิดเครื่องมาก่อนจริงๆวันนี้มีแต่เครื่องเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าคือตั้งกล้องไม่ได้ถ้าตั้งกล้องปุ๊บผมจะทำไม่ทันเพราะว่าชุดเช้านี้คือ iPhone 11 XR iPad คือทุกตัวมาจากเจ้าของเดียวกันทั้งหมด2 เจ้าครับแต่ทีนี้คือทั้ง2 เจ้าก็หลายตัวทั้งคู่แล้วคือเป็นดีลที่ผมนัดเลื่อนมาเพราะว่าของเขายังไม่ถึงคิวพอถึงคิวปุ๊บเขาก็แบบว่าต้องการงานที่แบบว่าขอเลยได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือถ้าเรานัดแล้วเราต้องทำให้ได้ครับเราจะมาพิไลเสียคำพูดมันก็ดูไม่ดีก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องนะเพราะว่าคือเขาไม่ได้เฝ้าก็จริงแต่คือถ้าตั้งกล้องปุ๊บจากเครื่องหนึ่งที่ผมอาจจะซ่อมแค่30 นาทีหรือ1 ชั่วโมงมันจะยืดไปเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงซึ่งผมจะทำรอบให้เขาไม่ได้เอาแบตเอาจอออกก่อนแล้วเดี๋ยวมาตรวจสอบที่ตัวซ็อกเก็ตซิมก่อนนะครับว่ามีปัญหาอะไรยังไง
แต่ข้อสันนิษฐานตอนนี้คือโดนน้ำแน่ๆอยู่ที่ว่าโดนเยอะโดนน้อยนะครับนี่ถาดซิมของเราเดี๋ยวมาส่องดูถาดซิมกับตัวบอร์ดนะครับว่ามีอะไรที่ดูน่าจะผิดเพี้ยนหรือเปล่ามาดูไปพร้อมกันดูที่ซ็อกเก็ตก่อนนะครับตัวบอร์ดผมถือว่ากริปเลยนะครับยังไม่เจอว่ามีคราบอะไรเรามาดูที่ถาดซิมนะครับส่วนของถาดซิมก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆนะสภาพมันก็กริปอยู่ผมลองล้างทำความสะอาดแล้วก็ลองใส่จอใส่ซิมดูอีกทีนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่ามันอาจจะเป็นที่ว่าความน่าจะเป็นนะครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันไม่ได้มีปัญหาความน่าจะเป็นก็คือซ็อกเก็ตตรงนี้กับซ็อกเก็ตที่ถาดซิมเนี่ยคือก่อนที่จะยกขึ้นมันมีความชื้นเกาะอยู่แล้วก็คือความชื้นมันเกาะอยู่ระหว่างซ็อกเก็ตขาซ็อกเก็ตด้วยกันแล้วมันมีแบบค่าความต้านทานหรือ Data มันดันไปลิงก์ถึงกันโดยที่ลิงก์ผ่านความชื้นนั่นแหละทำให้การอ่านซิมคืออันนี้ก็คือเป็นไปได้เคยเจอมาแล้วอันนี้ผมก็เอาแปรงจุ่มน้ำยาคุกกี้คีนะครับมาทำความสะอาดก่อนเราทำตามหน้าเสือด้วยสายตาที่เห็นก่อนเป็นเบื้องต้นอันนี้คือผมคิดว่าถูกต้องแล้วนะครับคือการล้างไม่ใช่การซ่อมมันไม่ได้มีปัญหาถ้าล้างหายจบหายล้างแล้วหายจบงานส่งงานผมก็คิดตามราคาหน้าเสือถือว่าเราไม่ได้ซ่อมนะครับเราแค่แกะมาแล้วก็ล้างให้จากอาการที่มากับราคาที่คิดยังไงคือลูกค้าไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าเราจะซ่อมอันนี้คือเราต้องวัดให้ดีซะก่อนแล้วก็แจ้งราคาก่อนถ้าผู้ใช้หรือลูกค้ารู้สึกว่าโอเคราคานี้รับได้ถ้าเขาสั่งซ่อมมาเราค่อยลงมือทำอย่างนี้คือไม่น่าเกลียดผมลองใส่ซิมเข้าไปอีกทีนะครับปั๊บประกบแปะมาลองใส่จอดูว่ามันจะมองเห็นซิมแล้วหรือยังมาออนเครื่องคือตั้งค่าเกี่ยวกับนะครับดูว่ามันเจอผู้ให้สัญญาณเปล่าเมื่อเจอดูเซลลูล่าการขึ้นว่าเป็นการตั้งค่าเซลลูล่าคือแสดงมองไม่เห็นซิมปกติคือเราซิมเข้าซิมออกเนี่ยมันจะต้องเด้งว่าคือใส่ซิมไม่ใส่ซิมอยู่แล้วใช่ไหมออกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใส่ไปให้แบบกดสนิทดูก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ถาดซิม iPhone 11 มีลืมเลยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่งั้นจะเอาถาดซิมมาเปลี่ยนแต่ก็ผมมองว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าก็ไม่ได้เจอเรามองดูลักษณะว่ามันไม่ใช่เครื่องตกนะครับเราดูจากเนี่ยบอดี้เลยแล้วก็รอยไม่ได้มีรอยว่าเป็นเครื่องตกถ้าตกก็อาจจะวิเคราะห์ว่ามีอะไรร้าวอะไรเงี้ยแต่ทีนี้คือเราเห็นจากพยานที่เห็นง่ายๆเลยก็คือจอเป็นดวงก็คือน่าจะเป็นการโดนน้
ผมเอาทุกอย่างมาควบรวมมาคิดวิเคราะห์นะครับ ไม่อ่านซิมพักไว้ก่อน สแกนหน้าเสีย จอเป็นดวง2อย่างเนี่ย ถ้าโดนน้ำก็คือเป็นได้ทั้งคู่ ไอจอเป็นดวงเราเห็นอยู่แล้ว แต่สแกนหน้ายังไม่ได้ลองเดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าสแกนดันถอดแบตไปละลองใส่ใหม่ก่อนเดี๋ยวมาดูเรื่องสแกนหน้ามาแล้วที่ถึงอะไรวะลืมมัวแต่ไปอ่านคอมเมนต์อื่นดูเรื่องสแกนหน้าตั้งเรื่องค่าเฟซไอดีนะอันนี้เฟซไอดีคือไม่ขึ้นเลยพูดง่ายว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสิ่งที่มีความเป็นไปได้ที่ผมคิดแบบว่าเหมือนว่าคิดเขาเรียกไงดีคิดหลักการเข้าข้างตัวเองแล้วกันนะครับโดนน้ำเฟซไอดีไม่ได้แล้วระบบไฟอาจจะมีการดึงกันอยู่ที่ระหว่างพวกเฟซไอดีแล้วเลยมาพาให้ไม่อ่านซิมลองง่ายๆถ้างั้นผมถอดแบตผมไม่ประกบแพรกล้องหน้าไม่ประกบแพรเฟซไอดีนะครับเอาแพรเฟซไอดีออกใส่แบตเข้าไปแล้วผมลองออนเครื่องดูถ้ามันมองเห็นซิมก็แสดงว่ามีการยืนยันอย่างหนึ่งได้แล้วว่าแสดงว่าระบบไฟพวกนี้คือมันพ่วงกันอยู่โดยที่อาจจะพ่วงอ้อมๆมากๆเลยก็ได้อันนี้คือเป็นสมมุติฐานที่ผมตั้งขึ้นสดๆนะครับไม่ได้ว่ามีการเตรียมเครื่องก็แกะสดๆคือเราพยายามดูองค์ประกอบตีภาพรวมว่าเครื่องน่าจะโดนน้ำมาอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ประกบแพรเซนเซอร์นะก็คือแพรของเฟซดีลองซิมเข้าซิมออกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ยซิมมีนะก็ยังไม่เห็นนะเนี่ยเป็นดวงเห็นไหมพอเลือกเข้าเซลลูล่ามันเป็นการตั้งค่าเซลลูล่าคือมันยังมองไม่เห็นซิมเลยจะผมดูที่เกี่ยวกับก่อนดูทุกอย่างที่ของมันจะต้องสมควรมีตัวเลขขึ้น Wi-Fi Bluetooth โมเด็มเฟิร์มแวร์มันขึ้นหมดเนี่ยไม่จำกัดซิมทุกอย่างก็เห็นหมดอีมี่เห็นหมดคือก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนซิมดูก่อนนะอย่าตกมาตายในสิ่งที่มันง่ายๆคือต้องให้รู้ก่อนว่าคือเครื่องรับซิมหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือมันไม่รับซิมนะมันยังมองไม่เห็นซิมถ้าเครื่องเห็นซิมแล้วไม่มีสัญญาณนั้นก็คือกลายเป็นอีกหนึ่งอาการนะครับมันไม่ได้เหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเนี่ยปกติใส่ไปถ้าทุกครั้งที่เราถอดซิมมันจะต้องเด้งว่าคือถอดซิมใส่ซิมนี่คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมลองรีสตาร์ทเครื่องดูทีนึงโดยที่ไม่ได้ประกบแพรกล้องหน้านะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงเราลองรีสตาร์ทดูก่อนเดี๋ยวรอมันดับแล้วกดบูตอีกทีกดเปิดอีกทีทำไมนานปั๊บเช็คทุกอย่างโอเคติดแล้ว
รอดูเนี่ยเซลลูล่าก็ยังเห็นแค่เซลลูล่าก็คือ เหมือนว่ามันยังมองไม่เห็นซิมนะครับปกติถ้าเราเข้าเกี่ยวกับมันจะต้องเจอผู้ให้บริการแล้วเนี่ยนี่คือมันไม่เจอผู้ให้บริการโอเคผมเอาบอร์ดขึ้นมาดูก่อนดีกว่าครับถ้าอย่างนั้นแยกเอาบอร์ดออกมาจากบอดี้ก่อนตกใจหมดเดี๋ยวผมเอาบอร์ดออกมาจากบอดี้ก่อนนะเพื่อมาดูว่าด้านล่างมีคราบน้ำหรืออะไรให้เราเห็นที่เป็นสิ่งที่น่าจะสงสัยหรือเปล่าที่จะกลายเป็นผู้ต้องหาอะไรเงี้ยตอนรื้อชุดบนของ iPhone 11 นี่คือใจเย็นนิดนึงครับเพราะว่าแพรมันจะทับกันไปทับกันมาแล้วก็ โอกาสที่มือใหม่ที่จะทำให้แพรสวิตช์เสียหายหรือแพรกล้องขาดมีนะครับคือพยายามแบบใจเย็นดูโครงสร้างว่าถอดอะไรก่อนถอดอะไรหลังน็อตอะไรอยู่ตรงไหนพยายามจำโครงสร้างให้ดีถ้าคิดว่าน่าจะจำไม่ได้ให้อัดคลิปทุกครั้งที่ตอนที่แกะอัดเองพูดเองยิ่งดีใหญ่เลยครับคือมันจะทำให้เราตอนที่เรามาเปิดเรามีความรู้สึกว่าอ๋อใช่เราเป็นคนพูดตรงนี้อย่างเงี้ยมันก็คือจะจำได้แต่ก่อนผมก็เป็นครับผมไม่ใช่ผมไม่ทำมาดูสภาพบอร์ดว่าเป็นเยี่ยงไรค่อนข้างกิ๊บเลยนะครับคือยังไม่เจอที่ว่าเป็นคราบน้ำตามที่เขาแจ้งมานะไม่ได้มีเลยใจจริงผมก็อยากจะพาวัดภาคสัญญาณนั้นให้รู้แล้วรู้รอดเลยนะว่าคือยังไงแต่คือเราตรวจไม่เจอค่าความชื้นนะครับแล้วก็อาการที่ส่งมาถามว่าตรงไหมก็ตรงนะเข้าเฟซดีไม่ได้ไม่มีสัญญาณไม่อ่านซิมแล้วไม่มีสัญญาณแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ตีราคาเขานะครับผมจำเป็นจะต้องตีราคาก่อนเพราะว่าคือถ้าผ่าบอร์ดเนี่ยแปลว่าเราจะลุยแล้วแต่ทีนี้คือมันจำเป็นจะต้องผ่าบอร์ดแต่ว่าเรายังไม่ได้แจ้งราคาเลยมันก็คือต้องกลับไปแจ้งราคาก่อนโอเคเดี๋ยวก็ผมฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมขอแจ้งที่มาที่ไปเรื่องราวแล้วก็ราคาว่าอะไรยังไงว่าคือจะไปต่อไหมเพราะว่าถ้าไม่ไปต่อเราประกอบคืนสภาพนี้เรายังหล่ออยู่ครับเราไม่มีปัญหาเลย
ไม่ว่าเครื่องตัวนี้จะไปต่อที่ไหนก็แล้วแต่คือเรายังดูดีไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเราผ่าออกมาแล้วผ่าบอร์ดออกมาแล้วโดยที่ยังไม่ได้แจ้งราคา เราวัดนู่นวัดนี่แล้วคือสุดท้ายเราหาไม่ได้ แล้วเราอยู่ดีเราไปคืนเขาเลยเนี่ย ทีเนี้ยตอนนั้นเราจะกลายเป็นจำเลยนะครับจำเลยทันที ฉะนั้นก็พยายามรอบคอบตรงนี้นะครับ ผมผ่านมาเยอะแล้ว ผมโดนมาแบบไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แค่พยายามเอาสิ่งที่ผมเคยผ่านมาเล่าให้ฟังก่อนนะไม่ได้สอนผมแค่เล่าให้ฟังโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอแจ้งร้านเพื่อนช่างก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้นะถ้าจะไปต่อต้องเป็นราคานี้เป็นเรทนี้ถ้าเขาโอเคเราก็มาบูกันคือถ้าเขาโอเคนะบนอยู่นั่นแหละถ้าเขาโอเคกับราคาที่เราแจ้งไปแล้วเราทำไม่ได้เราทำไม่จบตอนคืนไปเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพราะถือว่าเราแจ้งราคาแล้วเราแต่ว่ามันทันไม่จบแต่เราต้องมีเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงทำไม่จบมีความเสี่ยงที่ว่าแล้วมันสมมุติว่าตัวนี้ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยเครื่องเนี้ยมันเปิดติดใช่ไหมเดี๋ยวแค่แม่ซิมเราบอกเลยว่าคือถ้าเครื่องตรงนี้คือบางทีฝืนทำถ้ามันไม่สำเร็จกลัวเดี๋ยวมันจะเปิดไม่ติดแล้วเราจะคืนลูกค้าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคือร้านเพื่อนช่างฟังก็คือมันต้องรับเหตุผลเขาก็จะรับฟังเหตุผลเราได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้ามีปัญหาคือลูกค้ามันคืนไม่ได้มันจะไม่เหมือนเดิมโอเครอบนี้ไปจริงๆแล้วโอเคขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ